บนโซเชียลแชร์คำแนะนำเจ้าของรถยนต์ที่จมน้ำโดยรถคันไหนมีประกันให้ถอดแบตเตอรี่ออกถ่ายรูปทุกจุดที่น้ำเข้าและตอนที่น้ำท่วมสูงสุดและห้ามติดเครื่องเด็ดขาดส่วนรถที่ไม่มีประกันให้ถอดแบตเตอรี่ออกใช้ลมหรือไดร์เป่าผมเป่าตามปลั๊กไฟและกล่อง ECU ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปสอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับคำแนะนำสำหรับรถที่จมน้ำที่เขาแชร์กันนี้ใช้ได้จริงไหมครับมีทั้งจริงและไม่จริงที่จริงก็คือเกี่ยวกับรถที่มีประกันภัยเรื่องของการเก็บภาพถ่ายเรื่องของการถอดขั้วแบตน้ำท่วมจนเลยตำแหน่งกรองอากาศแล้วก็จอดแช่เป็นเวลานานห้ามติดเครื่องส่วนรถที่ไม่มีประกันให้ใช้วิธีไปเอาไดร์เป่าหรือว่าถอดหัวเทียนบิดสตาร์ท3 วิไม่จริงครับแล้วทำไมถึงไม่ควรเอาลมหรือไดร์เป่าผมมาเป่าปลั๊กไฟต่างๆรวมถึงกล่อง ECU ล่ะครับการทำความสะอาดโดยการใช้ลมเป่าหรือว่าไดร์เป่าไม่สามารถที่จะทำความสะอาดแล้วก็ทำให้โอกาสเกิดความชื้นหรือตำแหน่งที่เราถอดแยกของตัวขั้วต่อทั้งหมดทำได้ครบทุกชิ้นในชิ้นที่เราไม่ได้ทำหรือว่าทำแล้วไม่ได้ไล่ความชื้นได้ดีมากพอมีโอกาสเกิดการช็อตที่เขาบอกกล่อง ECU จมน้ำไม่เสียเพราะมีน้ำยาเคลือบเอาไว้ตัวแผงของชุด ECU ภายในหลังจากที่มีการเชื่อมต่อขั้วของตัว ECU ตัวชุดลอมต่างๆแล้วจะมีการพ่นน้ำยาเคลือบไว้ทั้งแผงเพื่อที่จะป้องกันความชื้นแต่กรณีถ้าเกิดไปแช่น้ำเลยถามว่าพังไหมตัวแผงที่ถูกเคลือบไว้อาจจะไม่โดนน้ำเข้าไปถึงภายในตัวขั้วของแผงแต่ว่าพ้นจากแผงมาจะมีข้อต่อของขั้วที่ไปต่อปากตรงส่วนที่ไม่ได้พ่นน้ำยามีโอกาสเกิดคราบตะกันสนิมหลังจากเกิดความชื้นแล้วถูกกระแสไฟเข้าไปเกิดความร้อนและความชื้นเปลี่ยนให้ขั้วต่างๆเกิดเป็นสนิมมีโอกาสเกิดการช็อตเสียหายได้ส่วนคำแนะนำที่บอกว่ารถเครื่องเบนซินให้ถอดหัวเทียนออกติดเครื่อง3 วินาทีทำแบบนี้3 ครั้งส่วนรถเครื่องดีเซลถอดหัวฉีดหรือหัวเผาออกติดเครื่อง4 วินาที4 ครั้งน้ำจะพุ่งออกจากรูหัวเทียนถ้าเกิดรถคุณจอดแช่น้ำอยู่ทั้งคันการที่จะไล่น้ำโดยการถอดหัวเทียนเพื่อที่จะให้ลูกสูบดันน้ำพุ่งออกมาทางหัวเทียนถามว่าไล่น้ำออกหมดไหมไม่หมดเฉพาะข้างในห้องเผาไหม้ก็ยังไล่ไม่หมดเลยดันออกไปปุ๊บน้ำก็ยังค้างอยู่บนหัวลูกสูบหรือภายในโดยรอบอยู่ดีส่วนคำแนะนำหากติดเครื่องได้แล้วเข้าเกียร์ไม่ได้เพราะผ้าคลัตช์ติดกับหวีคลัตช์ให้เข้าเกียร์2ติดเครื่อง8 วินาทีการทำแบบนี้มีโอกาสที่จะทำให้ตัวชุดผ้าคลัตช์สลัดหลุดแล้วก็ถอยออกมาแต่ไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์2แค่กดคลัตช์สุดไว้แล้วก็บิดสตาร์ทตัวผ้าคลัตช์กับโคเวอร์คลัตช์จะแยกจากกันแล้วก็มีโอกาสที่แผ่นคลัตช์จะสะบัดหลุดออกมาการใส่เกียร์2แล้วบิดสตาร์ทรถมีโอกาสที่จะพุ่งกระชากไปข้างหน้าได้แล้วน้ำท่วมระดับไหนครับที่สามารถคืนสภาพรถด้วยตัวเองได้ก็คือประมาณ30 เซนถึงไม่เกิน40 เซนแล้วแต่รุ่นประเภทรถแต่ถ้าเกิดท่วมเกินกว่า60 เซนติเมตรขึ้นไปต้องทำโดยช่างซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจนะครับสำหรับคนที่กลัวว่าเอารถไปเข้าศูนย์ต้องแพงแน่เลยจริงๆแล้วในการที่จะซ่อมแซมที่ทำโดยศูนย์บริการอย่างถูกต้องมีค่าบริการตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันตรวจเช็คตามขั้นตอนมาตรฐานแล้วค่อยดูใบเสนอราคาว่าส่วนไหนเราแยกหรือว่าเก็บไว้ทำทีหลังได้ส่วนไหนจำเป็นต้องทำในศูนย์ส่วนไหนทำข้างนอกแล้วก็ค่อยตัดสินใจแต่สรุปแล้วคำแนะนำสำหรับรถที่จมน้ำที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับมีทั้งจริงและก็ไม่จริงในข้อที่ไม่จริงถ้าเกิดไปทำแบบไม่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เสียหายเพิ่มมากขึ้นและอาจทำให้เกิดอันตรายเพราะฉะนั้นไม่ควรแชร์ต่อครับการดูแลหรือฟื้นฟูสิ่งต่างๆเป็นเรื่องจำเป็นนะครับแต่หากขาดความเชี่ยวชาญก็อาจจะสร้างความเสียหายที่มากขึ้นได้เหมือนกันครับยังมีหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนที่จะแชร์ปรึกษาชัวร์ก่อนแชร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์